วัสดีค่ะวันนี้บ้านสวนดาวฟาร์มนะคะก็จะพามาดูไก่ต๊อกนะคะเนื่องจากว่าที่นี่เลี้ยงไก่ต๊อกนะคะก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูจำหน่ายลูกไก่นะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะทักทายได้นะคะไม่รวมค่าขนส่งนะคะอันนี้ก็วิธีการเลี้ยงนะคะก็ง่ายๆนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ดูงานนะคะลุงดาวฟาร์มก็ยินดีในเรื่องของการดูแลลูกไก่ต๊อกนะคะรวมถึงสัตว์ปีกแล้วก็ในเรื่องของการต้นทุนในเรื่องของอาหารนะคะที่นี่นะคะเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอพุนแก้วจังหวัดสกลนครนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะค่ะขอบคุณค่ะ